นี่ว้าว ถึงแล้วค่ะร้านอาหารพัทยาร้านอะไรพี่ เรือนไทยบางเสน เรือนไทยบางเสนบางเสนหรือบางเสนถึงแล้วไปกินข้าวกันอยู่ที่นี่เปิดกี่โมงอะคะที่นี่เปิด 10 โมงค่ะแล้วมีห้องพักด้วยนะคะ ค่ะสนใจห้องพักไหมคะ ขอบคุณนะคะ น้ำเปล่าออเดอร์ไปก่อนพี่อุ้มดื่มน้ำอะไรคะ พี่อุ้มแห้งแต่เมื่อคืนค่ะน้ำส้ม แพงแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะก็เลยขอเป็นน้ำส้มเป็นน้ำนางเอกใช่ไหมคะเนี่ยพี่อุ้มค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะคะ ตอนนี้เราอยู่นะคะ บางทะเลบางสะเล บางทะเล เรือนไทย เรือนไทย เรือนทะเล ตอนนี้แล้วนะคะเราอยู่เรือนทะเลบางสะเลค่ะ อยู่ที่ไหนจังหวัดอะ ช ไร ลบุรีค่ะ พัทยาใช่ไหมคะว้าว ที่สัตหีบไม่ใช่เหรอคะ เป็นหีบวันนี้สั่งอะไรไปบ้าง วันนี้สั่ง หอย หอยแครง ลวกหอยหวาน ปลากระพงนะคะ ปลาแล้วก็ข้าวผัดนะ ใช่ คะ ค่ะแล้วก็ต้มยำกุ้ง ที่นี่บรรยากาศดีไหมเอ่ย ดีมาก ดีมากอาจจะให้ไปชมบรรยากาศนะคะ ค่ะ คนมีอยากจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเห็นไหมนู่นพระอาทิตย์กำลังตกดิน เห็นปะโอ้ยสวยอ่ะเธอหน้าเห็นไหมเอ่ยทุกคนพระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้านะคะอยู่ที่นี่บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราก็กำลังรออาหารอยู่นะคะแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังตกไปเรื่อยๆโอ้ยเธอบรรยากาศได้มากดูสิให้ดูบรรยากาศข้างๆนะคะแล้วเขาก็เปิดไฟสว่างๆให้นะคะพระอาทิตย์ไปแล้วตอนนี้เราก็รออาหารอยู่นะคะเดี๋ยวเรามารีวิวอาหารต่อเลยอยากจะบอกว่ากินอีกแล้ววันนี้นะคะอันนี้น้ำมะพร้าวนะคะบรรยากาศดีมากทุกคนที่นี่มาค่ะนี่ค่ะไข่หวานจ้ามาทุกคนมากินข้าวกันเลยจ้าพี่อุ้มกินอะไรก่อนดีคะกินหอยก่อนอ่ะแล้วเราจะพากินหอยหวานก่อนนะคะทุกคนเอาไปเลยตัวใหญ่มากอันนี้หอยหวานลวกปะพี่อุ้มนี่นะคะหอยหวานเผานะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะหอมมากเลยอ่ะอร่อยอ่ะใช้มือนะคะใช้มือย่าโอ้ยหอยขาดอ่ะสักครู่นะแล้วก็จะเอามาจิ้มฟันมาจิ้มนะคะขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงแล้วนะคะ 6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้ว 6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะนี่หอยตัวใหญ่มากอร่อยอ่ะอร่อยนะแกเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่นี่ ดีค่ะ ได้ปะ แล้วเมื่อกี้พระอาทิตย์ตกเลยนะตกเร็วมาก เมื่อกี้คือเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยอยู่แถวกรุงเทพไม่ได้เห็นเลยเพราะว่าตึกบัง ร้านนี้ติดดาวเลยค่ะ อยู่ที่ชลบุรีสัตหีบ ทางมายากไหม ยากนิดนึง ทางเข้ามายากไหม บอกแล้วร้านดีอยู่เลย หอยหวานอร่อยส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ น้ำใสเขาชอบกินน้ำใสขออนุญาตตักนะคะตักได้ค่ะกุ้งเป็นตัวเลยนะคะ ตัว มายันลูกตาค่ะกุ้งมาลุยต่อต้มยำกุ้งจ้ามาจ้าทุกคนมาต่อที่ต้มยำกุ้งนะคะอันดับแรกสดน้ำก่อนซีซาดีมากเลยหายเมาเลยใช่ไหม หายเมาเลย
หายเมาเลยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรแกเห็ดฟางเนาะพี่เฟิร์นนี้เขาเรียกว่าเห็ดฟางใช่ปะใช่หรอใช่ปะน่ะที่เป็นวงกลมอ่ะที่ว่าลูกชิ้นน้ำจิ้มปลากระพงทอดน้ำปลาเรามาตามด้วยปรุงกันนะคะตัวใหญ่มากนี่นะคะต้มยำกุ้งค่ะหอมอ่ะ ที่ร้านข้าวเลยนะครับข้าวแต่งไม่เลิกตอบกลับ เราไม่เน้นข้าวค่ะเราเน้นกลับอย่างเดียวค่ะอยู่ที่นี่อาหารแพงนะคะพี่อุ้มก็สมราคาสมกับวิวใช่ไหมคือวิวแบบสวยมากชอบเล่นน้ำได้ปะไปกระโดดน้ำกระโดดเราขึ้นไม่ได้นะคะกระโดดแล้วก็หายเลยจมนะคะกระโดดตรงนี้แล้วก็หายไปฝั่งนู้นใช่ไหมฉันชอบตรงหอยอ่ะหอยตัวใหญ่มากเขาเผากำลังโอเคแล้วค่ะตอนแรกง่วงนะตอนนี้ตื่นแล้วค่ะตื่นเพราะได้เห็นบรรยากาศไม่คิดว่าบรรยากาศจะแบบนั่งรถมา3 ชั่วโมงรถติดมากมันก็คุ้มอ่ะกับการที่นั่งรถมาไกลต่อไปค่ะทุกคนทอดมันกุ้งจ้ะนี่ปกติทอดมันกุ้งร้านอื่นนะเขาจะเป็นแบบแผ่นๆกลมๆสปาแต่อยู่ที่นี่มาเป็นตัวเด็ดจ้าเป็นตัวกุ้งเลยขออนุญาตเลยนะว้าวหอมสมุนไพรอะพี่อร่อยแต่ที่นี่มันจะได้อัตรสกว่าที่เราแบบมันจะเป็นทอดมันกุ้งที่เราว่าจะเป็นแผ่นๆใช่ไหมอันนี้คือแบบได้เป็นแบบเป็นตัวมาเลยอ่ะมันได้เนื้อได้มันอะไรอย่างนี้นะคะใช่ไม่เอาจะได้กินร้อนๆอ่ะคือแบบเข้ากันมากมันได้กลิ่นเหมือนแบบว่าสมุนไพรอ่ะปลากระพงน้ำปลานะคะใส่น้ำจิ้มก่อนนะคะอันดับแรกนี่จิ้มเลยค่ะเนื้อฉ่ำมากนุ่มๆกรุบกรอบทานได้ทั้งตัวเลยนะจ๊ะอร่อยปะค่ะมันแบบไม่แห้งเกินไม่กรอบเกินไม่กรอบจนขมเนี่ยขอชิมน้ำมันน่าจะเปลี่ยนทุกกระถาที่ทอดนะคะแล้วก็อร่อยมากอ่ะเนื้อปลานุ่มกรอบนอกนุ่มในแป้งนี่กำลังโอเคเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนุ่มจริงอ่ะน้ำจิ้มก็ไม่เผ็ดอร่อยหอยเชลล์อบเนยถ้าเกิดจะดีนะต้องนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเชลล์จ้าแล้วถ้าคนกินนะคะถ้าเกิดสั่งให้แบบน้องๆกินก็แบบไม่ต้องจิ้มกับซีฟู้ดก็อร่อยแล้วกรุบของหอยแล้วก็ได้กลิ่นเนยอ่ะกลิ่นเนยขึ้นมาเลยร้านอาหารเดินทะเลบางเสร่ร้านอาหารริมทะเลสุดชิลย่านบางเสร่จังหวัดชลบุรีร้านอาหารที่มีระเบียงยื่นไปในทะเลทำให้มองเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาดื่มด่ำวิวทะเลได้อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกโรแมนติกมากๆเลยสามารถเลือกนั่งได้ว่าจะนั่งโซนด้านในหรือโซนวิวทะเลก็ดีทั้งนั้นเลยค่ะร้านอาหารเรือนทะเลบางเสร่ให้บริการอาหารซีฟู้ดหลากหลายเมนูครบเครื่องเรื่องปลากุ้งหอยปูรสชาติจัดจ้านถูกปากแน่นอนจ้านอกจากนี้ภายในร้านอาหารยังมีบริการห้องพักซึ่งเป็นห้องพักแบบเรียบง่ายที่ให้ความอบอุ่นเหมือนอยู่ในบ้านของเราเลยล่ะค่ะมีอาหารทะเลสดๆให้ลองชิมดูเมนูแนะนำเช่นปลากระพงทอดน้ำปลาทอดมันกุ้งปูผัดผงกะหรี่ปูนิ่มทอดกระเทียมและต้มยำรวมมิตรจ้าเรือนทะเลบางเสร่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเปิดทุกเวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะบรรยากาศที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนที่แล้วอ่ะดีมากดูสิข้างๆเนี่ยก็จะเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยอาหารอร่อยสดสะอาดแล้วบรรยากาศนะก็แบบชิลๆได้แบบเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยเนาะถูกป่ะนั่นแหละอาหารก็ทำเร็วนะก็ไม่ได้ช้าก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เน้นบรรยากาศนะเนาะถูกป่ะบรรยากาศก็ได้อยู่ถือว่าแบบขับรถมาไกลก็ถือว่าแบบคุ้มมากที่มาเนี่ยตอนนี้นะคะเรามาเดินชมร้านกันเราอยู่กรุงเทพใช่ปะเราไม่ได้บรรยากาศนี้นะเราได้บรรยากาศอีกที่หนึ่งอันนี้มันเห็นพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนู่นแล้วขอบฟ้าเป็นแล้วอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็แบบอันนี้คนก็เข้ามาเยอะๆเนาะพี่อุ้มเนาะบรรยากาศได้คนก็เข้ามาคือดีค่ะจากถนนสุขุมวิทใช่ปะพี่แนนใช่ค่ะประมาณกี่กิโลค่ะประมาณ2 กิโลได้ใช่ไหมคะเข้ามาในร้านนี้เมื่อกี้เราก็สั่งอาหารไปชุดใหญ่เลย
แล้วก็หนีออกมาถ่ายคลิปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปลุยกับอาหารต่อ ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดนะแล้วน้ำไม่เค็มนะ อ่า คุณอุ้มนะคะจะใส่ผ้าซิแล้วก็โดดตีโป่งตรงน้ำตุก ลงไปเลยใช่ไหมคะ น่าจะเย็นนะคะตรงพวกอากาศตอนนี้ร้อน ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนนะสัตหีบใช่ไหม ตอนนี้ คะ ค่ะเขาเรียกว่าสไตล์เหียบ แล้วเราเดินไปโต๊ะเราดีกว่าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดนะคะ อันนี้ทอดมันกุ้งปลากระพงทอดน้ำปลาหอยเชลล์อบเนย อันนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะต้มยำกุ้งกินไม่หมด กินไม่หมดโดนปรับไหมคะเนี่ยค่ะสำหรับทีมพามาทานข้าวนะคะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อิ่มมากจะกลับไปพักผ่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน บ๊ายบายไปแล้ว